ร้อนหายใจไม่ออกฝุ่นเยอะตอนนั้นรู้สึกผิดเหมือนกันในการที่แบบวงไอดอล MV เพลงแรกของวงหนุ่มต้องมาเจออะไรแบบนี้เลย MV วงเขาอะไรนะตึกต้องล้างห้องน้ำต้องน้อยแอร์ไม่มี สวัสดีครับชื่อเกมนะครับกิตมงคลเพียรทองครับผู้กำกับ MV ซาติเกนแล้วก็ Ghost World สวัสดีครับชื่อป่ายเอกภพแปรดีเป็นผู้กำกับเพลง Password ครับคือตอนทำซาติเกนแต่เราได้ฟังเพลงปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าเราเอาความหมายของเพลงก่อนก็หนึ่งเป็นตัวแทนของน้องๆว่าพวกเขาเคยฟังกันมาก่อนและวันนี้การที่ได้มารวมตัวกันในนามของ Fever 12 คนเนี่ยมันได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งภาพแรกที่เราเห็นเลยคือมันต้องมีเด็กผู้หญิง12 คนนอนอยู่ที่พื้นเว้ย อันนี้ภาพแรกเลยใส่ชุดนักเรียนนี่แหละอะไรเงี้ยด้วยความที่เราไม่เคยทำวงไอดอลมาก่อนและเราอยากให้อย่างน้อย MV แรกของเราในการที่ได้ทำวงไอดอลมันต้องแตกต่างจากชาวบ้านเขาเราก็เลยคิดโจทย์ว่าทำไงให้มันแตกต่างก็ออกมาสองข้อหลักๆ1ทางภาพต้องต่างภาพต่างยังไงถ้าสังเกตวงไอดอลของไทยนะส่วนใหญ่ก็จะมีภาพแบบค่อนข้างสว่างสดใสเป็นพวกแบบไฮคีอะไรเงี้ยเราคิดว่าไม่ของเราต้องโลคีก็คือภาพต้องมีคอนทราสต์จัดหน่อยมีแสงมีเงาเผลอๆส่วนของความดำในภาพอาจจะเยอะกว่าส่วนของแสงอีกอะไรเงี้ย2คือวิธีการในการนำเสนอตัวแนวคิดเราก็อยากให้มันต่างเราก็คิดว่า Air Time กับวงไอดอลเป็นเรื่องสำคัญมากเราก็คิดในใจว่าจะทำยังไงให้ Air Time ของวงไอดอลให้น้องๆทุกคนมันค่อนข้างจะเฉลี่ยกันเราก็เลยนึกถึงการถ่ายชัดทุกระยะขึ้นมานึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยจริงๆมันมีการถ่ายทำแบบหนึ่งในโลกภาพยนตร์เขาเรียกว่าการถ่ายแบบsplit fill คือถ่าย2เดฟแต่ว่าเดฟหน้าก็ชัดเดฟหลังก็ชัดแต่ตรงกลางมันจะเบลอมันก็จะได้ความหมายเนี่ยสมมติเราวางกล้องปุ๊บเนี่ยเราถ่ายน้อง2คนเนี่ยพร้อมกันได้เลยโดยไม่ต้องไปตัดสลับให้มันเมื่อยตุ้มอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยน่าสนใจปรึกษาเก่งแล้วเก่งก็ไปเช็คว่าในประเทศไทยมันมีหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่เคยเห็นอุปกรณ์ชนิดนี้ได้ปรากฏสู่สายตาในสื่อไทยไม่ว่าจะเป็น MV หรือหนังเพราะเราเห็นแต่หนังฝรั่งปรากฏว่ามีก็เลยได้เป็นแนวคิดของ MV ซาติเกนถ่ายทำแบบภาพชัดทุกระยะขึ้นมานะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังแล้วเราก็เอาท่อนร้องครับมาแบ่งเลยว่าใครร้องท่อนไหนใครร้องท่อนไหนเราก็ถ่ายทำตามนั้นประมาณหนึ่งเลยซึ่งบังเอิญว่าการถ่ายทำแบบนี้มันทำให้น้องคนหนึ่งที่ด้านหน้าชัดแต่น้องคนหนึ่งที่ด้านหลังชัดมันก็จะดูเป็นทีมเดียวกันในขณะเดียวกันมันดูเป็นคู่แข่งกันได้ด้วยเราเลยรู้สึกว่านี่แหละไอดอลเนี่ยนอกจากเสน่ห์ของการที่น้องเขาเป็นเพื่อนกันแล้วเขาก็ยังเป็นคู่แข่งกันด้วยเราก็เลยคิดว่าไม่มีอะไรจะเหมาะกับซาติเกนเท่ากับการกระทำแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยตอนนั้นก็ develop กันต่อนะว่าอยากให้ภาพมันมีความแบบร้อนแรงที่นี่อาจจะไม่ได้หมายถึงสีโทนร้อนสีแดงอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าร้อนแรงที่นี่หมายถึงว่าความฉูดฉาดของมันก็อยากให้มันอยู่ในนั้นแล้วก็ความแปลกตาของสถานที่ความล้างความรกร้างที่มันน่าจะเปรียบเปรยได้กับอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องของจิตใจของการที่ต้องเริ่มลุกขึ้นสู้ใหม่อะไรเงี้ยเราก็เลยออกมาเป็นซาติเกนพอตัดต่อเสร็จงานออนออกไปแล้วได้ดั่งใจไหมเกินคาดหมายถึงตัวเราเองด้วยเราไม่คิดว่ามันจะโอเคขนาดนี้เราคิดว่ามันจะเป็น MV เก๋ๆตัวหนึ่งคือถ้าไม่นับยอดวิวที่แบบว่ายังไม่ถึง 500,000 เลยตอนนี้เลยเรารู้สึกว่าเราสักเซสในตัวเองประมาณหนึ่งเราภูมิใจกับมันมากเกินก่อนไปทำผู้ช่วยผู้กำกับให้เราถ้าเราจะพูดอะไรถึงสตาร์ทเกมมันก็น่าจะเป็นเราก็คิดใจว่ามันคงต้องแปลกเราก็มั่นใจว่าของเกมมันไม่เหมือนใครแล้วเราก็คุยกันว่ามันก็ดีแต่ภาพลักษณ์น้องๆซึ่งข้อดีทั้งหมดก็คือต้องรวมพี่รันด้วยเนอะพี่รันก็เปิดโอกาสให้เราทำอะไรแบบนี้นะสมมุติว่าถ้าพี่รันดันอยากมีคอนเซ็ปต์แบบเหมือนอาจจะแบบคล้ายๆกันอะไรเงี้ยเหมือนอย่างที่เกมบอกความสดน่ารักสดใสเหมือนกันมันก็คงไม่แตกต่างอย่างเงี้ยตอนแรกเขาก็ฟุ้งโลกันมาว่าอยากไปถ่ายท่าเรืออยากไปถ่ายรถไฟอยากไปถ่ายอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าพี่MVนี้ถ่ายท่าเรือพี่MVนี้ถ่ายรถไฟคือมันมีหมดแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าทำไงให้มันต่างสุดท้ายพอสิ่งสำคัญที่สุดเลยเวลาเจ้าของค่ายหรือว่าโปรดิวเซอร์เชื่อเราแล้วเขาให้ไฟเขียวนั่นคือความสุขของพวกเราเลยคือมันได้ลองแบบอะไรที่มันมือมากๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอันนี้ต้องยกเครดิตให้พี่รันด้วยที่ทำให้ MV ตัวนี้มันออกมาแล้วมันประหลาดในแบบของมันเอง
ไมต้องลงพยาบาลล้างใช่ไหมเพราะว่ามาเป็นไข้กันเถอะ ตอนแรกอ่ะคืออันนี้มันเป็นเนื่องจากจะต้องทำยังไงวะคือบอร์ดเราคิดมาแบบประมาณแบบ7-8 เซตอัพได้อะมันเยอะมากอ่ะแล้วเราต้องหาโลที่มันครอบคลุมการไอเดียเราทั้งหมดโดยที่มันจะต้องอยู่ในโลเดียวถ่ายทำวันเดียวเสร็จให้ได้และแน่นอนว่าความลกล้างในแบบที่เราอยากจะใส่เข้าไปอ่ะมันต้องนิดโลที่เป็นอะไรก็ตามที่มันเป็นอเบนดันคือมันต้องล้างแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไปเจอรูปโรงพยาบาลเนี่ยก็ชอบเลยแต่ว่าพอไปถึงปุ๊บเนี่ยนอกจากที่จะเลือกในการใช้โรงพยาบาลในการถ่ายทำแล้วเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วมันเปรียบเปรยได้อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันก็คือความป่วยไข้คือเรารู้สึกว่าความซิกเนสต่างๆเราในความป่วยไข้ต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมรอบๆไอดอลมันมีอยู่เยอะมากเลยเราอยากให้มันเป็นตัวความหมายหนึ่งในการที่แบบน้องๆกลุ่มนี้กำลังจะลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งผ่านอะไรที่มันจะต้องเจอความป่วยไข้อีกเยอะมากมายอะไรเงี้ยเราไม่ขยายความให้ว่ามันคืออะไรร้อน หายใจไม่ออกฝุ่นเยอะถ่ายทำเสร็จบอสเป็นลม บอสน็อกเลยกลางอากาศมันมีห้องแอร์นะสำหรับแบบให้น้องๆก็แต่งตัวให้นอนพักกันคือมันมีห้องแอร์แต่มันอยู่หน้าสุดก็เป็นห้องเดียวที่น้องๆไว้แต่งหน้าทำผมอะไรเงี้ยนอกนั้นก็คือเขาก็ลงบาลาแล้วก็แน่ๆเลยก็คือหนึ่งในปัญหาเลยนะเวลาถ่ายทำที่จำกัดเรามีเวลาถ่ายทำน้องๆทั้งหมดแค่16 ชั่วโมงตัดเวลาพักออกตัดเวลานู่นนั่นนี่ออกก็เหลือไม่ถึง10 ชั่วโมงเหลือไม่ถึง10ไม่ถึงหรอก4-15 ชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับทีนี้ลองนึกภาพว่าไอดอล12 คนแล้วเราต้องถ่ายน้องๆทั้ง12 คนให้ได้เนี่ยลองตีเฉลี่ยคร่าวคนละชั่วโมงเนี่ยหมดไปกี่ชั่วโมงไหนจะยังถ่ายไลน์ซิงค์ต้องถ่ายไลน์ซิงค์อีกเนี่ยเต้นอีกอะไรใช่เวลานี่สำคัญมากๆที่เราต้องทำงานให้ไวมาก2เรื่องของสถานที่ที่พอมันเป็นที่รกร้างอ่ะแล้วตอนนั้นรู้สึกผิดเหมือนกันในการที่แบบวงไอดอล MV เพลงแรกของวงหนูต้องมาเจออะไรแบบนี้เลย MV วงเขาอะไรนะตึกต้องล้างห้องน้ำต้องน้อยแอร์ไม่มี นั่นแหละคือปัญหาหลักๆเลยก็คือโลเคชั่นแต่ว่าเพื่อความสวยงามทางภาพเราก็ต้องเดินไปบอกน้องๆหน้าตอนก่อนถ่ายทำว่าน้องๆครับมันจะร้อนนิดนึงนะครับส่วนตัวเราชอบลายซิงค์ที่เป็นห้องโถงที่เป็นไฟสีแดงเพราะว่าตรงนั้นมันคือตอนที่เราไปดูน้องซ้อมน้องยังเต้นไม่ค่อยได้เลยแล้วเราก็ไม่ได้เจอน้องช่วงหนึ่งมาสักวีคหนึ่งก่อนจะถ่ายทำช็อตแรกที่เราถ่ายการเต้นรวมคือครั้งแรกที่เราเห็นน้องเต้นจนจบเพลงและไม่เทคเลยครั้งแรกเทคแรกก็คือเต้นจบเพลงเลยใช่เกือบร้องไห้มีครูมันอยู่ตรงข้างครูช่วยบิวอารมณ์น้องๆตอนนั้นคือมันถ่ายดึกมากใช่ดึกแล้วซีนสุดท้ายมันเป็นซีนจบน้องๆก็ถ่ายมาทั้งวันแล้วทีมงานเราจะห่วงนักแสดงตอนสุดท้ายคือเวลามันล้ามันทั้งวันประเด็นคือมันอันสุดท้ายคุณต้องมาเต้นมันต้องใช้ energy ทั้งหมดเลยทั้งเต้นทั้งร้องด้วยอะไรเงี้ยมีตอนแรกๆเหมือนพอน้องๆเต้นอยู่น้องๆลืมร้องเพลงมันตัวมันห่วงแต่เต้นไงเหมือนว่ามันคิดเพราะมันต้องแบบเข้าบล็อกกิ้งมันเนอะปากลืมร้องครูที่สอนเต้นต้องคอยตะโกนมาบอกว่าอย่าลืมร้องเพลงอะไรเงี้ยด้วยความตั้งใจของน้องในความตั้งใจแบบต้องให้ออกมาดีตอนที่มันก่อนจะทำอะไรกันน้องๆมันก็เหมือนแบบบูมกันเองเหมือนแบบให้สู้เลยซึ่งไอ้ภาพนั้นแหละมันก็เป็นหนึ่งในภาพจำเราก็รู้สึกดีกับน้องๆว่ามันคงพยายามมากวันนี้จะเป็นวันที่เกมยังพูดเลยเกมพูดหน้ามอนิเตอร์ก่อนถ่ายนี้ว่าซีนนี้เป็นซีนสำคัญของวิดีโอตอนถ่ายทำนะว่าถ้าจะมีครั้งไหนที่น้องๆต้องรู้สึกใช้พลังงานมากที่สุดหรือบอกเป็นตัวเองมากที่สุดมันคือซีนนี้เพราะน้องมันเต้นครั้งแรกให้คนอื่นดูแบบว่าต้องถ่ายไปด้วยแล้วมันเป็นภาพลักษณ์น้องที่จะออกไปสู่ข้างนอกอะไรเงี้ยตอนนั้นก็ตื่นเต้นนะแต่ว่าเปิดครั้งแรกก็คือน้องก็เต้นจนจบเลยไม่มีผิดเลยน้องก็ดีใจเราก็ดีใจแต่ว่าเราก็ต้องถ่ายต่ออีกหลายเทคไปชอบฉากจริงๆซีนตอนที่น้องๆนอนกันแล้วรู้กับเราชอบซีนโซโล่เราก็ชอบเราว่าซีนโซโล่สำหรับเรามันเซอร์เรียลดีสำหรับเราเหมือนซีนที่โซโล่แล้วเต้นกันแล้วแบบเราคิดว่าเหมือนซีนนี้มันไม่อยู่ในเพลงนี้ซีนนี้น่าจะเป็นความรู้สึกน้องๆสำหรับเรานะเหมือนน้องมันนอนฝันอยู่แล้วมันทำสิ่งที่มันรักอะไรถ้าเกี่ยวกับซาเกมผมมีเรื่องหนึ่งเป็นความประทับใจมากๆทั้งวันเนี่ย16 ชั่วโมงผมได้ยินป๊อปพูดแค่คำเดียวเราเล่าให้ฟังช็อตหนึ่งเราฮามากคือป๊อปมันถ่ายซีนลายซิงน้องหน้าเดียวก็คือเกมก็ต้องไปบีบน้อง
เป็นช็อตที่เราฮามากแล้วก็ยืนรอเกมบิ๊กอยู่ป๊อปก็มายืนหน้ากล้องเกมก็พูดเยอะมากเกมแบบอินเนอร์พุ่มกับ ถ้าจำไม่ผิดป๊อปมันยักหน้าไป1 ทีมันพูดขาดหรือมันพูดขาด ไม่พูดเลย ไม่พูดแล้วแต่ละเกมก็เดินมาหน้ามอนิเตอร์มานั่งปุ๊บแล้วเกมก็หันมาทีว่าเฮ้ยเมื่อกี้ป๊อปมันพูดอะไรป่าวะ คือป๊อปไม่พูดอะไรแล้วก็หันมาเฮ้ยว่าป๊อปไม่ได้พูดอะไร แต่ว่าเราว่าเราเข้าใจแหละเข้าใจว่า คือทั้งกองอะฮาคือแล้วก็ป๊อปมันก็ขำด้วย คือเรา ตลกมากคือพูดไปเยอะนานมากคือเกมพูดก็คือเกมมันไม่ได้พูดลอยๆนะมันถามไปถามป๊อปว่าเมื่อกี้ป๊อปพูดอะไรกับพี่วะ บอกไม่ได้พูดเลยจ้าคำหนึ่ง เหมือนจะมีอะไรสักอย่างไม่รู้แล้วน้องเขาก็ตอบขาด16 ชั่วโมง ขาดหนึ่งค่ะ ไปดูซ้อมน้องเต้นหลายเดือนอยู่ด้วยกันมานานนะลิ้นขาดเดียว ขาเบาๆด้วย เบา ขาแบบ ๆแล้วเราเพิ่งมาได้ยินเสียงป๊อปจริงๆ คือ ครั้งแรก ตอนสัมภาษณ์แบบ ยาวๆไว้ อื่นอะไรเงี้ยเฮ้ยป๊อปเสียงเหี่ยววะ ป๊อปมีน้ำเสียงแบบนี้นี่เอง เสียงนี้เองเหรอเนี่ย เมาน้องเร็วจริง นั่นแหละอันนี้เป็นสนุกนะไม่มีอะไรคือต้องบอกว่าเราตามเคยาครับเราไม่อ่านเลยที่เราจะพูดเรื่องนี้เราตามเคยากิแต่ว่าในตอนที่เราคิด MV อ่ะเราไม่ได้เอาเลฟของเคยากิมาถ้าทุกคนรู้จักเราอ่ะงานสไตล์ของเรานะภาพเราจะเป็นโทนที่มันแบบค่อนข้างทึมๆอยู่แล้วเพราะมันมีกระแสว่าไอ้ช็อตนี้ไปก๊อปไอ้นี่มาเลยเฮ้ยทำไมสไตล์ MV มันเหมือนเคยาจังเลยอะไรเงี้ยถามว่าเราเสียใจไหมเรานิดนึงเหมือนกันแต่ว่าเราก็ทำการชำระล้างตัวเองโดยการไปโทรคุยกับพี่เหลิมเพราะพี่เหลิมเขาก็เป็นคนตามเคยากิเหมือนกันเลยแกก็บอกแกพูดมาคำนึงพูดมาดีมากเลยถ้าไอดอลต้องเท่แล้วถ้าเท่หมายถึงเคยาอย่างเดียวมันไม่ใช่เราสบายใจขึ้นเยอะเลยคือเรารู้ว่าเราไม่ได้ก๊อปเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่เรารู้ว่าอะไรที่มันเหมาะกับน้องอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่เรากลัวเราไม่ได้กลัวว่าตัวเองจะเสียหายในแง่ของผู้สร้างมีเรากลัวน้องๆจะเสียหายน้องๆอยากจะถูกเรียกว่าฟีเวอร์มากกว่าเนินแดงอันนี้เป็นอะไรที่เราค่อนข้างโปรเทคน้องมาแต่ทีนี้ก็มีแบบเฮ้ยเนินแดงแห่งประเทศไทยคือเรารู้นะว่าบางคอมเมนต์น่ะมันไม่ได้โจมตีนะมันหมายถึงมันเปรียบเทียบในเชิงแบบขึงอะอะไรอย่างเงี้ย ดูแลรีมายได้ อะไรอย่างนั้นดูแลรีมายได้แต่ว่าเราเชื่อว่าน้องก็คงไม่ได้อยากถูกเรียกว่าเนินแดงเท่าฟีเวอร์อะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้มันแปลกจากสารเกตไปอีกขั้นหนึ่งกับคุณต้องเต้นแบบเจ็บปวดบอกน้องเลยเจ็บจริงอยากห่วงสวยนี่คือการที่คุณกลับไปสู่รากของตัวเองให้สุดคือความไม่ต้องมีภาพลักษณ์อะไรแล้วอะไร